ไดอารี่สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาเจอกันอีกคลิปแล้วนะคะหลังจากคลิปที่แล้วนะคะเราทำหมวกกันไปแล้วเนาะแล้วก็ผ้าที่เราซื้อมา1 เมตรอะค่ะมันยังเหลืออยู่คลิปนี้เราก็เลยจะมาทำกระเป๋าผ้ากันต่อค่ะกระเป๋าผ้าจริงๆเนี่ยมีหลายแบบมากเลยนะไปเปิดดูใน Pinterest อะค่ะมีแบบอินสปิเรชันแบบเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแบบงานกระเป๋าผ้าของเกาหลีอ่ะคือเขามีเยอะมากมีหลายแบบน่ารักมากเดี๋ยวจะเอาให้ดูเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากด้วยความเกาหลีอะเนาะคือเขาก็จริงจังคือเขาสามารถแบบทำกระเป๋าผ้าหลายแบบมากจนเปิดเป็นร้านได้เลยอะค่ะเดี๋ยวจะมีกระเป๋าผ้าอีกหลายแบบเลยที่จะมาสอนทำนะคะเดี๋ยวจะแบ่งเป็นเพลย์ลิสต์เอาไว้ว่าอันนี้เป็นแบบงานกระเป๋าผ้าเลยมีอีกหลายอย่างที่แบบเห็นแล้วแบบเกิดอินสปิเรชันอยากจะมาทำมั่งวันนี้เราก็เลยจะมาชวนทำแบบหนึ่งที่คิดว่าแบบเหมาะกับผ้าที่เรามีอยู่แล้วก็มันก็ใช้งานได้จริงแล้วก็น่ารักด้วยนะคะอุปกรณ์ที่เราใช้ทำกระเป๋าในวันนี้นะคะก็มีผ้าที่ใช้เป็นผ้าที่เหลือจากการทำหมวกเมื่อคลิปที่แล้วนะคะต่อไปก็คือได้สีเดียวกับผ้านะคะแล้วก็มีจักรเย็บผ้ากรรไกรไม้บรรทัดแล้วก็ปากกาเขียนผ้าค่ะตัดผ้าที่ขนาด 26 คูณ 60 เซน 1 ชิ้นนะคะเป็นตัวกระเป๋าแล้วก็ 12 เซนคูณ 40 เซนอีก 1 ชิ้นนะคะเป็นสายกระเป๋าค่ะ
ค
ทำเสร็จแล้วไม่ยากเนาะนี่ไงนี่แป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงนะคะเราก็ได้กระเป๋าผ้าเอาไว้ใช้เองแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะใช้คู่กับหมวกที่เราทำนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามคลิปถัดๆไปเลยค่ะคลิปต่อไปเนี่ยจะมาเปลี่ยนบรรยากาศจะมาสอนทำเสื้อผ้าใส่เองกันบ้างหรือว่าจริงๆแล้วของทุกอย่างที่อู๋สอนทำเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพหรือทำขายได้เลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ